สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในดีเจเราจะมาพูดมากเราให้จะมาเล่นรูบิก1 4นะครับเพราะว่าเราไม่สบายเราเอาทำสีอะไรทีสีแดงไหมเอาสีเขียวเข้มแบบนี้นะคอยดูก่อนว่าเราทำได้เปล่าถ้าไม่ไหวก็อาจจะเปลี่ยนงงหมดแล้วตอนนี้บางทีต้องฟิกตัดลงมาก่อนทำได้5 รอบอะมันไม่ค่อยมีแรงอาจจะทำไม่ได้นั่นได้แล้วครับเสร็จแล้วแล้วเราก็ทำมาภายใน3 นาทีแต่ตามจริงถ้าเป็นสีอื่นมันยากกว่าแต่ก็เวลาผมก็เล่นได้แล้วใช้เวลาวันเดียวผมก็เล่นได้แล้วใช้เวลาวันเดียวเล่นได้5 ครั้งบอกเลยอันนี้เป็นครั้งที่7แล้วเมื่อวันนี้เล่นได้2 ครั้งก็มาเล่นโชว์เพื่อนๆดูอีก1 ครั้งนะครับใช่ปะวะไม่ใช่ดิวันนี้ได้3 ครั้งไม่ใช่ก็แปลว่าเล่น8 ครั้งแหละถูกแล้วใช่นี่แหละเห็นไหมผมเล่นได้แล้วสีเขียวเอาละครั้งหน้าเราก็จะมาโชว์รูบิก1 4อีกนะครับสำหรับวันนี้ดีเคแล้วต้องลาไปก่อนพอดีเราเป็นไข้แล้วก็ใครมาเล่นโชว์เฉยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย